สวัสดีครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะเช้าวันจันทร์ที่10พฤศจิกายนพุทธศักราช2557ค่ะวันนี้แรม4ค่ำเดือน12ปีมะเมียค่ะ6 นาฬิกาครับพบกับเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนเช่นเคยนะครับจากนี้เป็นต้นไป6 นาฬิกาจนถึง9 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับค่ะวันนี้ข่าวสารคึกคักมากมายเหมือนเช่นเคยนะครับในภาวะอากาศที่ก็เปลี่ยนแปลงระมัดระวังเรื่องสุขภาพนี่เป็นกันทั่วหน้าแล้วนะครับน้องใบนี่คือรายล่าสุดบูบี้แล้วค่ะคงไม่เป็นไรนะครับผู้ชมครับจัดรายการร่วมกันผ่านหน้าจอเหมือนเช่นเคยโดยเฉพาะที่เราติดตามสถานการณ์เรื่องดินฟ้าอากาศซึ่งภาคใต้ก็ผ่านช่วงที่ฝนตกหนักที่สุดไปแล้วนะครับแต่จากนี้ไปต้องระมัดระวังเพราะว่าดินอุ้มน้ำเอาไว้เต็มที่และถ้ายังมีฝนตกต่อเนื่องต่อไปก็อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มน้ำท่วมฉับพลันยังเป็นสถานการณ์โดยเฉพาะคลื่นลมแรงในภาคใต้ซึ่งก็ทำให้เรือประมงจากนครศรีธรรมราชเนี่ยไปล่มที่จังหวัดปัตตานีนะครับเรือประมงซึ่งไปหาปลานะครับแล้วก็ปรากฏว่าเกิดล่มลงเพราะว่าสู้กับคลื่นไม่ไหวเป็นเหตุการณ์ซึ่งนายกสมาคมประมงจังหวัดปัตตานีเปิดเผยนะครับว่าเรือประมงชื่อกอผู้เงินของนครศรีธรรมราชซึ่งเดินทางกลับบริเวณนอกชายฝั่งระหว่างปัตตานีนราธิวาสระยะทาง80 กิโลเมตรจากฝั่งได้ถูกคลื่นลมกระหน่ำอย่างรุนแรงจนเรือจมนะครับและก็ส่งผลให้เรือประมง5 คนตกลงในทะเลคนละทิศคนละทางแต่มีเรือที่ผ่านมาสามารถช่วยขึ้นมาได้1 คนนะครับอีก4 คนเนี่ยสูญหายไปโดยไม่ทราบชะตากรรมเมื่อวานนี้สถานีวิทยุชายฝั่งของปัตตานีแจ้งเตือนบรรดาชาวประมงที่ทำการประมงให้รีบกลับเข้าฝั่งและระหว่างทางก็ให้ออกหาลูกเรือประมงที่หายไปด้วยเนี่ยนะครับล่าสุดนะครับนายกสมาคมประมงปากพนังนครศรีธรรมราชคุณประเทืองทิพยมาศบอกนะครับว่ายังไม่ทราบชะตากรรมของเรือประมงทั้ง4 คนซึ่งประสบเหตุเรือประมงชื่อกอผู้เงินล่มลงที่อ่าวไทยบริเวณจังหวัดปัตตานีล่าสุดนั้นได้ประสานกับทัพเรือภาคที่2ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากพลเรือโทนฤทธิ์ประทุมสุวรรณผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่2สั่งการให้นำเรือรบและอากาศยานออกค้นหาแล้วนะครับคุณประเทืองบอกนะครับว่าเรือประมงลำนี้ที่ล่มลงกลางทะเลชื่อกอผู้เงินมีนายเรืองศักดิ์ผู้เงินเป็นเจ้าของเป็นเรือประมงในกลุ่มเรือประมงปากพนังขนาดยาว9 เมตรกว้าง5 เมตรครึ่งมีนายเรืองศักดิ์หนูพิบตาเป็นใต้กงเรือนะครับช่วงเกิดเหตุนั้นทำประมงอยู่บริเวณพิกัดตะวันออก102/800พิกัดเหนือ700/400ห่างจากเกาะโลซินไปราว20 กิโลเมตรเขตระหว่างปัตตานีนราธิวาสเกิดขึ้นลมแรงจัดมีคลื่นสูงมากกว่า4 เมตรซัดเรือจนอับปางเรือที่อยู่บริเวณนั้นสามารถช่วยนายเรืองศักดิ์ใต้กงเรือไว้ได้นะครับส่วนอีก4 คนเป็นชาวบ้านปากพนัง2 คนและคนต่างด้าวอีก2 คนยังไม่ทราบชะตากรรมค่ะเรือลำนี้เนี่ยมูลค่าประมาณสัก4 ล้านบาทนะคะอากาศยานกับเรือรบก็ออกค้นหาตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ก็ยังไม่พบทั้ง4 คนตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมนะคะคลื่นลมค่อนข้างจะแรงจัดค่ะก็เป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้4 คนนั้นหมดกำลังที่จะพยุงตัวแต่ว่าตัวคุณประเทืองนายกสมาคมประมงปากพนังบอกเราก็ยังหวังว่าน่าจะมีปาฏิหาริย์นะคะขณะที่นายกสมาคมประมงแห่งประเทศไทยคุณภูเบศรจันทิธานิมิบอกเพิ่มเติมนะครับว่าความจริงเนี่ยมีเรือประมงชื่อผู้1 กับ 2เนี่ยทำการหาปลากลางทะเลอยู่บริเวณนั้นเนี่ยนะครับก็คือเรือกอผู้เงิน1กอผู้เงิน2ถ้าเกิดว่าเกิดพายุถล่มมรสุมรุนแรงและคลื่นสูงเรือทั้ง2 ลำพยายามจะเร่งเครื่องหลบมรสุมที่โหมกระหน่ำแต่ไม่สามารถหนีรอดออกมาได้จึงถูกคลื่นซัดเรือกอผู้เงิน1จมหายไปพร้อมกับใต้กงและลูกเรือขณะที่เรือผู้เงิน2สามารถต้านทานแรงลมได้เข้าไปช่วยเหลือลูกเรือไว้ได้1 คนแล้วก็หนีออกมาได้อย่างบุดหวิดเนี่ยนะครับ
ความจริงก็มีคำเตือนก่อนหน้านี้นะครับว่าเรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่ง ใช่ ช่วงนี้นะคะคลื่นลมแรงมากค่ะ เพราะฉะนั้นอีก 4 ชีวิตยังไม่ทราบชะตากรรมนะครับ เป็นคนไทยชาวบ้านที่ปากพนังเนี่ย2 ท่าน แล้วก็เป็นต่างด้าวอีก2 ท่านนะคะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมจะเห็นคลื่นแรงมากเลยนะครับ